สวัสดีค่ะมาไลฟ์แบบเซอร์ไพรส์นะคะไม่ได้บอกว่าจะไลฟ์นะคะตอนแรกคิดว่ามีธุระนึกว่าจะไม่ได้ไลฟ์ซะแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะสวัสดีทางเพจพี่กันแล้วก็ยูทูบพี่กันค่ะมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามเป็นประจำนะคะในช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งเที่ยง35 นาทีนะคะเจอกันนะคะถึงประมาณบ่ายโมง5 นาทีค่ะในการไลฟ์ให้ความรู้เกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ หญิงตั้งครรภ์นะคะคลอดนะคะวันนี้ก็มีความรู้นะคะมาฝากค่ะสืบเนื่องจากประเด็นคำถามทั้งในอินบ็อกซ์นะคะส่วนตัวนะคะคนใกล้ชิดนะคะหรือว่าแม้กระทั่งในคอมเมนต์ค่ะเรื่องของการเริ่มอาหารตามวัยค่ะให้กับลูกนะคะบางท่านนะคะอยากจะเริ่มก่อน6 เดือนค่ะได้ไหมพี่กันคือปกติแล้วคำแนะนำเราไม่ให้เริ่มก่อน6 เดือนอยู่แล้วนะคะแล้วก็พี่กันนะคะเคยทำคลิปมาแล้วค่ะเรื่องข้อเสียหรืออันตรายจากการเริ่มอาหารตามวัยก่อน6 เดือนค่ะแต่วันนี้ค่ะพี่กันจะบอกถึงข้อดีค่ะของการเริ่มอาหารตามวัยค่ะในช่วงอายุ6 เดือนค่ะว่ามีข้อดีอะไรบ้างนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณย่านะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะเริ่มอาหารตามวัยให้ลูกก่อน6 เดือนนะคะแล้วก็อาจจะให้แชร์ไลน์นะคะไปยังผู้ปกครองหรือว่าคนทางบ้านนะคะที่กำลังจะตัดสินใจป้อนข้าวหลานก่อน6 เดือนป้อนข้าวหลานป้อนกล้วยป้อนซีรีแลกก่อน6 เดือนค่ะเพราะว่าถ้าฟังประโยชน์แล้วก็อาจจะรอได้ถึง6 เดือนนะคะสวัสดี175ท่านนะคะโอ้เข้ามากันเยอะเลยขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้กับพี่กันนะคะวันนี้มาชุดนี้นะคะเพราะว่าอยู่หน่วยวัคซีนนะคะเลยวันนี้ไม่ได้วันนี้มาแบบสบายๆไม่ได้ใส่ชุดพยาบาลนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอเปิดดูเลยเดี๋ยวเราจะไล่ความรู้ก่อนแล้วก็รีบตอบคำถามเนอะเพราะว่าพี่กันมีเวลาน้อยเดี๋ยวต้องลงไปที่หน่วยวัคซีนต่อนะคะมาค่ะมาเริ่มข้อดีกันก่อนเลยนะคะคุณแม่ที่เข้ามาฝากกดแชร์ให้พี่กันนะคะก็กดแชร์ไปถึงคนทางบ้านด้วยนะคะสำหรับหัวข้อนี้เนาะทีนี้ข้อดีนะคะของการเริ่มอาหารหลังอายุ6 เดือนนะคะทำไมเราต้องให้ลูกกินอาหารหลังจากที่6 เดือนไปแล้วเพราะมันมีข้อดีนั่นเองค่ะนะคะข้อแรกนะคะคือช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยนะคะเพราะได้รับภูมิต้านทานจากนมแม่อย่างเต็มที่นะคะนมแม่มีสารอาหารมากกว่า200ชนิดมีภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันนะคะมากกว่า50ชนิดนะคะแถมยังมีอีกเยอะเลยที่ยังศึกษาไม่เจอนะคะดังนั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราให้ลูกกินอาหารอื่นก่อน6 เดือนค่ะกระเพาะของลูกก็จะเต็มไปด้วยอาหารจะทำให้ลูกเริ่มกินนมน้อยลงค่ะลูกก็เลยได้รับนมแม่น้อยลงทำให้มีโอกาสเจ็บป่วยนะคะเพราะนมแม่เนี่ยมีการศึกษาพบว่าช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยในเด็กได้นะคะอย่างเช่นนะคะโรคของหูชั้นกลางอักเสบนะคะเขาบอกว่านะคะในเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียว6 เดือนแรกนะคะมีปัญหาโรคหูชั้นกลางอักเสบน้อยกว่ากลุ่มที่เริ่มอาหารเสริมเร็วนะคะน้อยกว่าลดลงถึง 40% เลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ปัญหาเรื่องของการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจก็ลดลงอย่างชัดเจน อันนี้ข้อแรกนะคะสำหรับประโยชน์ที่เราจะต้องเริ่มอาหารตามวัยก่อนหลัง6 เดือนนะคะข้อที่2ค่ะไม่ทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานหนักเกินไปถ้าเริ่มเร็วนะคะระบบทางเดินอาหารของลูกนะคะการย่อยอาหารนะคะเรื่องของน้ำย่อยนะคะทั้งหลายยังทำงานได้ไม่เต็มที่ถ้าเราให้ลูกกินแม้กระทั่งกล้วยแม้กระทั่งซีรีแลกที่เรามองว่าเป็นอาหารที่เริ่มต้นอย่างนี้นะคะถ้าลูกกินไปอาจมีปัญหาค่ะท้องอืดท้องผูกท้องอืดท้องผูกนะคะอาหารไม่ย่อยนะคะแบบนี้จะทำให้น้องมีปัญหาปวดท้องร้องโยเยนะคะแล้วบางคนนะคะก็ไม่อึไม่ออกเลยมีหลายคนที่แบบว่าถามพี่กันมาค่ะว่าป้อนซีรีน้อง3 เดือนป้อนซีเรียกไป5 วันแล้วค่ะลูกยังไม่อึเลยค่ะพี่กันคำถามแบบนี้มีเยอะมากดังนั้นค่ะถ้าเป็นไปได้เราไม่ต้องเริ่มอาหารตามวัยหรือว่าป้อนซีเรียกก่อน6 เดือนนะคะเพราะว่าน้ำย่อยโปรตีนก็ยังไม่แข็งแรงในเด็กที่อายุก่อนยังทำงานได้ไม่เต็มที่ในเด็กที่อายุน้อยกว่า6 เดือนน้ำย่อยคาร์โบไฮเดรตน้ำย่อยไขมันยังทำงานได้ไม่เต็มที่เลยสักอย่างหนึ่งนะคะข้อดีข้อที่3ค่ะลดความเสี่ยงในการเกิดแพ้อาหารแพ้อาหารคุณแม่หลายท่านกังวลค่ะเพราะว่ากลัวลูกจะแพ้อาหารนะคะมีงานวิจัยบอกว่านะคะยิ่งให้นมแม่นาน6 เดือนเนาะยิ่งลดความเสี่ยงของโรคแพ้อาหารนะคะเพราะอะไรมีเหตุผลนะเพราะว่า
ก่อน6เดือนเนี่ยเซลล์เยื่อบุลำไส้ของลูกเนี่ยจะอยู่กันหลวมๆนะคะปกติหลัง6เดือนเซลล์เนี่ยจะติดกันเนื้อเยื่อลำไส้เนี่ยจะติดกันแบบนี้พอก่อน6เดือนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะซึ่งช่องว่างเนี้ยปกติแล้วก่อน6เดือนเนี่ยจะมีหน้าที่ดูดพวกภูมิคุ้มกันต่างๆจากน้ำนมแม่นะคะทีนี้ค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินอาหารเข้าไปค่ะอาหารก็จะเล็ดลอดเข้าไปนะคะตามช่องว่างตรงนี้นะคะแปลกปลอมเข้าไปนะคะจะส่งผลให้เกิดอะไรคะส่งผลให้ร่างกายของลูกกระตุ้นให้เกิดสารต่อต้านอาหารนั้นจนทำให้ลูกเกิดปัญหาเรื่องของลำไส้จนทำให้ลูกเกิดปัญหาเรื่องของแพ้อาหารได้นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะไม่อยากให้ลูกแพ้อาหารอย่าเริ่มอาหารก่อน6เดือนนะคะข้อดีข้อที่4ค่ะลดความเสี่ยงปัญหาการเกิดธาตุเหล็กขาดธาตุเหล็กลดความข้อที่4นะคะลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาความซีดหรือการขาดธาตุเหล็กนั่นเองค่ะเพราะว่าอะไรนะคะการให้อาหารอื่นก่อน6เดือนจะทำให้ลำไส้ดูดซึมธาตุเหล็กจากนมได้น้อยลงค่ะจากงานวิจัยบอกว่าเด็กที่ได้รับอาหารเสริมก่อน6เดือนจะมีปัญหาซีดจากการขาดธาตุเหล็กที่อายุ1ขวบมากกว่าที่เริ่มอาหารเสริมแล้วนะคะหลัง6เดือนดังนั้นค่ะเราจะไม่เริ่มอาหารก่อน6เดือนนะคะข้อดีข้อที่5ค่ะช่วยให้แม่ผลิตน้ำนมได้เต็มที่เพราะบางครั้งถ้าเราป้อนอาหารลูกก่อนนะคะบางคนนี่ป้อนแบบจัดเต็มเด็กก็จะอิ่มไม่กระตุ้นน้ำนมแม่นะคะน้ำนมแม่ก็อาจจะยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้น้ำนมแม่หมดชีวิตการให้นมแม่ก็อาจจะสั้นลงนะคะเราก็ถ้าอยากให้นมแม่นานๆอย่าเริ่มก่อน6เดือนนะคะและข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าถ้าข้อดีของการเริ่มอาหารหลัง6เดือนคือลูกมีปัญหาการกินน้อยกว่ากลุ่มที่เริ่มอาหารเสริมก่อน6เดือนค่ะนะคะเพราะว่าลูกมีความพร้อมมากกว่านะคะอย่าไปเชื่อคำที่บอกว่าไม่เริ่มเร็วลูกจะกินข้าวยากไม่จริงเลยค่ะใครเคยสังเกตไหมลูกใครที่8-9เดือนไหมช่วง6เดือนแรกช่วง6เดือนที่ป้อนอาหารนะคะลูกจะกินดีมากนะคะพอประมาณ9เดือนจนถึงประมาณสักขวบนึงเนี่ยจะสังเกตว่าลูกไม่ค่อยกินข้าวอันนี้เป็นคำถามที่กันเจอบ่อย8เดือนไม่กินข้าว9เดือนไม่กินข้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเราเริ่มอาหารกับตามวัยเร็วเกินไปนะคะอย่าเริ่มเร็วนะคะโอเควันนี้ก็เป็นหัวความรู้สั้นๆเรื่องของ6นะคะ6ข้อดีนะคะของการเริ่มอาหารตามวัยนะคะหลังอายุ6เดือนค่ะนะคะโอเควันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพอดีมีสายเข้าพอดีเลยสวัสดีค่ะ